ต้มเลยหรือเปล่าเป็นหม้อนี่เลยนี่มีเนื้อเลยพี่แจ่ม30ต้มปลาเนื้อไปเลย
ตรายจริงมาถึงนึงไม่ยังฆ่าเลยใช่ป่ะ
เลยมั่นใจว่าของผมถูกกว่าแน่นอนเพราะว่าสะพานอยู่ข้างไหน